วันนี้สปิ้งสิ้นแห้งเป็นทอดสิ้นแห้งหมูที่เฮ็ดเองเด้อโอเคนี่ตำมักทั่วมาเด้อวันนี้สปิ้งสิ้นแห้งให้กินเด้อปิ้งสิ้นแห้งโอเคพวกเจ้าจะได้มาเจอกันตำมักทั่วพร้อมวันนี้สิทอดสิ้นแห้งก่อนเนาะโอเคน้ำมันกระฮอดแล้ววันนี้นี่สิ้นแห้งหมูเนาะนี่มันแห้งลายกันพอบุเดก็ซุกจะได้ซุกผมจะเข้ากระหุงแล้วเรียบร้อยจะนำมากินน้ำกันซุกไวพอมันแห้งเลยก็โดนลายจนมันสิไหมโอเคมันอันนี้เอาออกเลยสุกแล้วหมดเลยไฟสุกแล้วตัวต้นใหญ่ๆนี่ใส่อีกหน่อยนึงเนาะนี่โอ้สุดยอดผมเจ้ากินเองกินเองสุกแล้วกันนี่โอ้งามบ่งามบ่จะมีผักเทียมเนาะตำหมกถั่วใส่กะปิหน่อยนึงผักเผ็ด2-5 หน่วยแล้วก็มักเล่นถั่วมักนาวมาปะเนี่ยมาตำกันตำมักเผ็ดก่อนเนาะตำมักเผ็ดก่อนผ่านมาเทียมไปเลยเทียมบนแรกไปเลยก็ได้ไม่ได้ทำกะปิไปเลยนี่เอาใส่กะปิแล้วนี่ระวังใส่น้ำปูน้ำปลาก็ได้จนมันจะเค็มเอาไปเนี่ยหมักถั่วลงเนาะนี่สไตล์ลาวซาวว่าสันเดซอยต้นยาวๆรถทั้งใหญ่ทั้งยาวทำไปเลยลงมาตำยืลุ่มมันจะเงินบดังปันใดเขาบอกมักตำมักทั่วก็แลกปันใดมักไปมักมันเนาะวันนี้ก็มักเล่นใส่นี่เล่นใส่บางดาวกระบีบน้อยนึงทิมไปเลยทิมลงไปเลยเนาะนี่นี่แป้งนัวนี่กับน้ำตาลเขามาป่นกันแล้วใส่ไปเลยนี่ปลาแดกต้องใส่ปลาแดกน้อยหนึ่งน้ำปลาใส่น้อยหนึ่งจะลงสีเค็มตำป่ะเนี่ยการันตีแซ่บแน่นอนพวกเจ้านี่
เอาบวงขวดๆก่อนคนหนึ่งนี่มันเอาทอกมันถึงสบายนี่โอเคอุ้ยพวกเจ้าจะแซ่บป่ะนี่ซิมมาพวกเจ้าแล้วเรียบร้อยถ่ายคู่กันถ่ายวิดีโอพร้อมถ่ายคู่พร้อมเนาะตำบักทั่วเนาะเห็นดีป่ะล่ะโอเคตำบักทั่วกับข้าวเจ้าเนาะสิเห็นป่ะน้ำคือเก่าเห็นหน้าคักๆว้าสันเดย์มาพวกเจ้ามานี่สิ้นหมูนี่มากินกันตำบักถั่วบัตรแล้วบานเขาเนาะนี่น้ำลายเหยไปก่อนล่ะครับกินกับปิ้งทอดหมูเข้ากันเมื่อวานนะโอ้ขออภัยเมื่อวานเลยนะกินเบียร์หลายก็มาเด้อตำหมักทั่วสไตล์ค่อยสมัครขออภัยexcuse me เส้นหมูติดน้ำมันเลยแซ่บกินแล้วถึงจะเปิดแอร์เปิดเดี๋ยวนี้มันเน่าเส้นติดกระดูกประมาณติดน้ำมันแซ่บยิ่งมันทำไมยิ่งแซ่บหน่อยนะเผ็ดเติบ5 หน่วยเผ็ดเติบเส้นหมูก็เฮ็ดเองแซ่บกรอบคือเคี่ยวหมูเลยเส้นหมูอย่างหยาบหน่อยหนึ่ง
ฮัลโหลเป็นยัง ตำบักทั่วปิ้งซีนกินกะลักกินข้าวคนเดียวอ่ะอืมถ่ายวิดีโอก่อนเนี่ยเดี๋ยวจับอืมถ้าโมมันกินเนี่ยกินกาแฟลาเต้กินกาแฟลาเต้ถ่ายวิดีโอเนี่ยส่วนแฟนคลับมัน เดี๋ยวมาหน่อย หนาว อืม มันเลยเห็นเวียน ทอดซีนหมูเฮ็ดตะกี้ล่ะ คนนี้มันต้มนะต้มส้มปลา จนลืมเลยต้มส้มปลากดแซ่บส้มนัวเอใส่อผักกระแยงใส่ทุ่งนาเนี่ยล่ะครับเพื่อนก็ไปซื้อเอานั้นนำพกกระเทย2 คนนะเคยใส่ทางเข้าหนองแต้งนะ โอ้ต้มส้มอ่ะต้มไก่บอกว่าจะต้มไก่เขามาให้ตะกี้เขาอยู่เมืองลาวนะอูเดอร์เขาตายเขากินข้าวหลายแล้วก็จุกเลยย่างก่อนข้อมันอืดกินแล้วย่างต้องได้ย่างเอ็กซ์ไซส์ละเข่าก็ลงนั่งมาได้เอาซักไปเรียกว่ะเนี่ยมาเด้อมาทุกคนตำบักทั่วใส่กะปิใส่ปลาแดกใส่น้ำปู3 ตัวซับแซ่บบ่เผ็ดปานใดบ่เผ็ด5 หน่วยบ่เผ็ดน้อยๆนะจะกินแล้วจะโทรมาหาค่อยเขาจะล้มนะครับครับกรอบเมื่อได้ก็ฮ้อนมานะ กินแล้วก็เปิดแอร์สิเปิดเพชรบ้านแต่วันหนึ่งกรอบ
อืมครับอืมฮัลโหลแล้วละ ยังได้ละพอละพอละสิว่าได้แล้วบุเดียวเอาแล้วเจอกันคลิปหน้าเราพวกเจ้าเนาะสบายดี